คริสต์มาสอีฟปี 1887 ลอนดอน ค่ำคืนที่หนาวเหน็บที่สุดของปี กะลาสีเรือ2 คนจากกองทัพเรืออังกฤษ เอ็ดเวิร์ด บันเดน และโรเบิร์ต มาร์ติน ไม่มีที่พัก พวกเขาเดินตามถนนหมอกหนา จนมาเจอบ้านหลังหนึ่ง บ้านเลขที่ 50 ที่ถนนเบิร์กเลย์ บ้านมืดสนิทปิดร้าง หน้าต่างถูกปิดด้วยไม้กระดาน แต่อย่างน้อยมันก็มีหลังคา พวกเขาตัดสินใจเข้าไปนอน ในห้องนอนชั้น 2 นั่นคือการตัดสินใจที่พวกเขาจะเสียดายไปตลอด มาร์ตินหลับได้เร็วมากเพราะเหนื่อย แต่บันเดนนอนไม่ได้ครับ เขาได้ยินเสียงฝีเท้า เดินขึ้นบันไดมาที่ห้อง ประตูค่อยๆเปิดออกเอง แล้วบางอย่างเข้ามาในห้องครับ ก่อนที่ผมจะเล่าต่อ ขอแยกให้ชัดก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่ตำนานเล่าขาน ไม่ใช่นิยายผี นี่คือคดีที่มีบันทึกในเอกสารตำรวจอังกฤษ มีรายงานในหนังสือพิมพ์สมัยวิกตอเรีย และตำรวจอังกฤษยังคงสั่งห้าม ให้คนเข้าชั้นบนสุดของบ้านหลังนี้ จนถึงปี 2026 ที่เรากำลังพูดถึงนี้ครับ กลับมาที่คืนคริสต์มาสอีฟปี 1887 ครับ สิ่งที่เข้ามาในห้อง ไม่ใช่ผีคนครับ มาร์ตินบรรยายว่า มันเป็นก้อนสีน้ำตาลไร้รูปร่าง มีสิ่งที่เหมือนหนวดยื่นออกมาจากตัวมัน หนวดนั้นพันรอบคอของบันเดน มาร์ตินวิ่งหนีออกจากห้อง ลงบันได ออกประตูหน้า ไปเจอตำรวจอังกฤษบนถนน เมื่อตำรวจกลับมาที่บ้าน พบศพของบันเดน นอนแน่นิ่งบนถนนใต้หน้าต่างชั้น 2 ไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการต่อสู้ แต่นั่นไม่ใช่คดีแรกในบ้านหลังนี้ครับ ในปี 1879 หญิงรับใช้คนหนึ่งเข้าไปนอนชั้นบน เช้าวันรุ่งขึ้นเธอบ้าไปแล้วครับ ถูกส่งไปโรงพยาบาลจิตเวช และเสียชีวิตในวันถัดมา โดยไม่มีใครรู้ว่าเธอเห็นอะไร ลอร์ดลิตเทิลตันนักผจญภัยขุนนางอังกฤษ ได้ยินเรื่องนี้ เขาท้าตัวเอง ว่าจะนอนในบ้านหลังนี้ทั้งคืน โดยพกปืนติดตัวไป ตอนเที่ยงคืน เขาเห็นหมอกสีน้ำตาลลอยเข้ามาในห้อง เขาเหนี่ยวไกปืน2 ครั้ง แต่กระสุนที่ยิงออกไป หายเข้าไปในหมอก โดยไม่มีร่องรอย เขารอดชีวิตออกมา แต่ปฏิเสธที่จะกลับเข้าไปอีกตลอดชีวิต แล้วบ้านหลังนี้มีประวัติอย่างไรครับ บ้านสร้างปี 1750 โดยสถาปนิกวิลเลียม เคน นายกรัฐมนตรีอังกฤษจอร์จ แคนนิง เคยอยู่ที่นี่จนเสียชีวิต ในปี 1859 ชายชื่อโทมัส ไมเยอร์ย้ายเข้ามา หลังจากถูกคู่มั่นทิ้ง เขาขังตัวเองในห้องชั้นบน นอนกลางวันเดินวงเวียนกลางคืน ทำเสียงประหลาด เขาเสียชีวิตในปี 1874 หลังจากนั้น บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านที่อันตรายที่สุดในลอนดอนครับ สรุปให้ชัดนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์บ้านมีจริง ตั้งอยู่ที่ย่านเมแฟร์ลอนดอนปัจจุบัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษเคยอยู่จริง มีบันทึกในเอกสารโน้ตแอนควิรีตั้งแต่ปี 1872 ที่ตำรวจยืนยันคำสั่งห้ามเข้าชั้นบน ยังมีผลถึงทุกวันนี้ แม้แต่ไม่ให้ใช้เก็บของ ที่ยังไม่รู้สิ่งที่อยู่ในห้องนั้น คืออะไรกันแน่ ทำไมมันถึงทำให้คนตายและบ้าได้ และทำไมหลังปี 1937 ไม่มีใครรายงานเหตุการณ์อีก คำถามทิ้งไว้ให้คิดครับ ถ้าบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรอยู่จริง แล้วทำไมตำรวจอังกฤษยังคงห้ามไม่ให้คนขึ้นชั้นบน ผ่านมา 139 ปีแล้วครับ หรือสิ่งนั้นยังคงรออยู่ที่นั่น รอคนต่อไปที่กล้าเข้าไปครับ กดไลค์และ Subscribe ช่อง Unknown File TH ไว้นะครับ แล้วพบกันในแฟ้มถัดไปครับ